นักแสดงสาวแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 บริเวณช่วงใต้สะพานพระราม7ท่าเรือพิบูลสงคราม โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายชีวิต รวมถึงนักประดาน้ำร่วมกันลงพื้นที่ค้นหาเป็นที่เรียบร้อย ความคืบหน้าล่าสุดในช่วงเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ขณะนี้ยังไม่พบคุณแตงโมนิดา